11 ชาตินักสู้หลังชนฝา เมื่อโลกคว่ำบาตรพวกเขาจึงสร้างปีศาจขึ้นมาเอง The Sanction Paradox Top 11 Ranked คุณเคยได้ยินประโยคที่ว่าอะไรที่ฆ่าเราไม่ได้จะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นไหมครับในโลกของภูมิรัฐศาสตร์ไม่มีเครื่องมือใดที่มหาอำนาจใช้บ่อยไปกว่าการคว่ำบาตรหรือ Sanctions ตัดท่อนน้ำเลี้ยงปิดกั้นเทคโนโลยีหวังให้ศัตรูอ่อนแอและยอมจำนนตามทฤษฎีประเทศเหล่านี้ควรจะพังทลายกองทัพควรจะเป็นสนิมแต่ในความเป็นจริงกลับมีกลุ่มประเทศหนึ่งที่ปฏิเสธความตายพวกเขาเปลี่ยนกำแพงที่โลกสร้างขังพวกเขากลายเป็นป้อมปราการแห่งนวัตกรรมจากวันที่ไม่มีกระสุนจะยิงสู่วันที่ส่งออกอาวุธไปขายทั่วโลกนี่คือเรื่องราวของยุทธการฮักปากาเซียนและนี่คือ11อันดับชาติที่โลกทอดทิ้งแต่พวกเขาสร้างโลกใบใหม่ขึ้นมาเองครับอันดับที่11เซอร์เบียมรดกเลือดแห่งยูโกสลาเวียเริ่มต้นที่อันดับ11ดินแดนที่เคยผ่านไฟสงครามที่ร้อนแรงที่สุดในยุโรปช่วงปลายศตวรรษที่20เซอร์เบียหลังการล่มสลายของยูโกสลาเวียและการทิ้งระเบิดของนาโตเซอร์เบียถูกคว่ำบาตรและโดดเดี่ยวอย่างสมบูรณ์กองทัพของพวกเขามีแต่อาวุธโซเวียตเก่าเก็บที่เสียหายแต่สิ่งที่เซอร์เบียมีคือมันสมองของวิศวกรจากอดีตยูโกสลาเวียซึ่งเคยเป็นผู้ผลิตอาวุธรายใหญ่พวกเขาไม่มีเงินซื้อของใหม่จึงต้องเอาของเก่ามาโมดิฟายให้โหดกว่าเดิมผลผลิตที่น่าทึ่งที่สุดคือนอร่า B52 มันคือปืนใหญ่ขนาด155มิลลิเมตรติดตั้งบนรถทรัคทำไมถึงน่าทึ่งแทนที่จะใช้ระบบสายพานที่ซ่อมยากเซอร์เบียเอาระบบปืนใหญ่มาตรฐานนาโตมาใส่บนรถล้อยางที่วิ่งเร็วและประหยัดกว่าสมรรถนะยิงได้ไกลถึง56กิโลเมตรเมื่อใช้กระสุนเพิ่มระยะและมีระบบโหลดกระสุนอัตโนมัติความสำเร็จปัจจุบันนอร่า B52 ไม่ได้ใช้แค่ในเซอร์เบียแต่ถูกส่งออกไปขายให้พม่าเคนยาและแม้แต่สมาชิก EU อย่างไซปรัสก็ยังซื้อเซอร์เบียสอนให้เรารู้ว่าแม้คุณจะเป็นประเทศเล็กที่ถูกรุมกินโต๊ะแต่ถ้าคุณมีองค์ความรู้คุณก็สร้างที่ยืนของตัวเองได้อันดับที่9เวียดนามมังกรซ่อนเล็บแห่งอาเซียนขยับมาที่เพื่อนบ้านอาเซียนของเราในอันดับที่10เวียดนามหลังสงครามเวียดนามและการบุกกัมพูชาเวียดนามถูกสหรัฐและตะวันตกคว่ำบาตรยาวนานหลายทศวรรษแม้กระทั่งจีนที่เคยเป็นมหามิตรก็กลายเป็นศัตรูในปี 1979 เวียดนามตกอยู่ในภาวะหลังชนฝาต้องพึ่งพารัสเซีย 100% จนกระทั่งพวกเขาตระหนักว่ารัสเซียเองก็อาจจะช่วยไม่ได้ตลอดไปเวียดนามจึงเริ่มยุทธศาสตร์การทูตไม้ไผ่คู่ขนานกับอุตสาหกรรมทหารแบบพึ่งพาตนเองสิ่งที่น่าจับตามองที่สุดคือการก่อตั้งเวียดเทลไฮเทคบริษัททหารที่รัฐเป็นเจ้าของอาวุธเด็ดคือเรดาร์ตระกูล RVRS-2DM และโดรน VUASC-3G ความลึกซึ้งเวียดนามรู้ว่าตนเสียเปรียบทางอากาศจึงเน้นพัฒนาดวงตาหรือเรดาร์ที่สามารถตรวจจับเครื่องบินล่องหนได้และผลิตระบบป้องกันภัยทางอากาศระยะใกล้เองการอัปเกรดพวกเขาเอาปืนใหญ่รถถัง T54/55 รุ่นคุณปู่มาอัปเกรดใส่ระบบควบคุมการยิงด้วยเลเซอร์จากอิสราเอลและเกราะปฏิกิริยาที่ทำเองเวียดนามพิสูจน์แล้วว่าจากนักรบกองโจรในป่าวันนี้พวกเขากำลังก้าวสู่สงครามไซเบอร์และอิเล็กทรอนิกส์ด้วยเทคโนโลยีที่สร้างเองครับอันดับที่9ปากีสถานความจำเป็นบังคับให้เป็นนักสู้อันดับที่9ประเทศที่อยู่ท่ามกลางดงกระสุนและนิวเคลียร์ปากีสถานมีการคว่ำบาตรเป็นระยะโดยเฉพาะเรื่องนิวเคลียร์ขณะที่เพื่อนบ้านอย่างอินเดียก็แข็งแกร่งขึ้นทุกวันเมื่อ F-16 ของสหรัฐกลายเป็นของที่พึ่งพาไม่ได้เพราะไม่มีอะไหล่หรือถูกกั๊กออปชั่นปากีสถานจึงหันหน้าเข้าหาจีนครับสุดยอดผลงานคือ JF-17 Thunder Block 3ความเจ๋งคือนี่ไม่ใช่แค่การซื้อเครื่องบินจีนแต่เป็นการร่วมทุนพัฒนาโดยปากีสถานผลิตชิ้นส่วนเองกว่า 58% ที่โรงงาน PAC คัมราสเปคคือเป็นเครื่องบินรบขนาดเล็กคล่องตัวสูงติดตั้งเรดาร์ AESA แบบเดียวกับเครื่องบินยุคที่ 5 สถานะปากีสถานไม่ได้ใช้แท้เองแต่ยังกลายเป็นเซลส์แมนขาย JF-17 ให้ไนจีเรียพม่าและอิรักครับ
ปากีสถานคือตัวอย่างของการหาเพื่อนใหม่เมื่อเพื่อนเก่าทิ้งแล้วใช้โอกาสนั้นถ่ายทอดเทคโนโลยีมาเป็นของตนเองอย่างชาญฉลาดอันดับที่ 8 อินโดนีเซียพญาครุฑที่ตื่นจากการหลับมาถึงอันดับที่ 8 เพื่อนบ้านที่น่าจับตามองที่สุดและเป็นโมเดลที่ไทยเราควรศึกษาอินโดนีเซียปี 1999 วิกฤตติมอร์ตะวันออกทำให้อินโดนีเซียโดนสหรัฐและ EU คว่ำบาตรอาวุธภาพที่เจ็บปวดที่สุดคือฝูงบิน F-16 และ C-130 ต้องจอดสนิทกองทัพเรือแทบเป็นอัมพาตเพราะขาดอะไหล่เพียงไม่กี่ชิ้นบทเรียนนี้ทำให้อินโดนีเซียตรากฎหมายลอนัมเบอร์ 16/2012 ระบุชัดเจนว่าใครจะขายอาวุธให้เราต้องสอนเราทำด้วยผลลัพธ์คือการเกิดของรถถังขนาดกลางฮาริเมาหรือไทเกอร์ที่มาคือร่วมพัฒนากับตุรกีออกแบบมาเพื่อภูมิประเทศเอเชียโดยเฉพาะทางเรือ LPD ที่ต่อเองโดย PTAPAL ส่งออกขายไปให้ฟิลิปปินส์ตัดหน้าคู่แข่งทั่วโลกทางอากาศเครื่องบินลำเลียง CN-235 ที่อินโดนีเซียกลายเป็นฐานการผลิตหลักของโลกแม้แต่ไทยก็ซื้อมาทำเครื่องบินฝนหลวงอินโดนีเซียเปลี่ยนจากผู้ซื้อที่น่าสงสารเป็นผู้ส่งออกอาวุธรายใหม่ด้วยกฎหมายที่เข้มแข็งและการวางแผนระยะยาวครับอันดับที่ 7 แอฟริกาใต้นวัตกรรมจากแดนทุรกันดารอันดับที่ 7 เราข้ามทวีปไปที่แอฟริกาใต้ครับนี่คือกรณีศึกษาในตำนานยุคอะปาร์ไทด์แอฟริกาใต้ถูก UN คว่ำบาตรชนิดที่เรียกว่าตัดขาดจากโลกไม่มีใครขายอะไรให้พวกเขาทั้งหมดแต่ด้วยความที่ประเทศกว้างใหญ่และมีสงครามชายแดนแอฟริกาใต้จึงตั้ง Arms Corps ขึ้นมาเพื่อผลิตเองทุกอย่างและด้วยภูมิประเทศที่เป็นทุ่งหญ้าสวรรค์หน้าพวกเขาจึงสร้างอาวุธที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ไม่เหมือนใครในโลกที่เด็ดของแอฟริกาใต้คือ 1. G6 Rhino ปืนใหญ่อัตโนมัติล้อยางที่ยิงไกลและแม่นยำที่สุดในยุค 80 มันคล่องตัวกว่าตีนตะขาบและวิ่งไปเติมน้ำมันที่ปั๊มธรรมดาได้ 2. Roy Walk เฮลิคอปเตอร์โจมตีที่สร้างเองออกแบบมาเพื่อบินต่ำและทนฝุ่นทราย 3. รถเกราะกันระเบิด MRAP แอฟริกาใต้คือผู้คิดค้นรถทรง V-shape ที่กันระเบิดใต้ท้องรถซึ่งต่อมากองทัพสหรัฐต้องมาขอซื้อเทคโนโลยีนี้ไปใช้ในอิรักและอัฟกานิสถานครับการคว่ำบาตรทำให้แอฟริกาใต้กลายเป็นบิดาแห่งยานเกราะล้อยางที่โลกต้องจารึกครับอันดับที่ 6 เกาหลีเหนือรัฐฤาษีที่มีเขี้ยวเล็บนิวเคลียร์เข้าสู่ครึ่งทางที่อันดับ 6 ประเทศที่ลึกลับที่สุดถูกคว่ำบาตรหนักที่สุดและดูเหมือนจะยากจนที่สุดเกาหลีเหนือภายใต้ปรัชญาจูเจหรือการพึ่งพาตนเองเกาหลีเหนือถูกตัดขาดจากระบบการเงินและเทคโนโลยีโลกแต่พวกเขากลับทุ่มทรัพยากรที่มีอยู่น้อยนิดไปที่สิ่งเดียวคือการป้องปรามขั้นสูงสุดหลายคนสงสัยว่าพวกเขาเอาเงินและชิปมาจากไหนคำตอบคือเครือข่ายลักลอบนำเข้าและกองทัพแฮกเกอร์ที่ปล้นคริปโตเคอเรนซีพระเอกคือหัวซอง 18ความน่ากลัวคือนี่คือขีปนาวุธข้ามทวีปหรือ ICBM ที่ใช้เชื้อเพลิงแข็งความหมายคือเชื้อเพลิงแข็งหมายความว่าไม่ต้องเสียเวลาเติมน้ำมันสามารถเคลื่อนย้ายซ่อนและยิงได้ทันทียากต่อการถูกทำลายก่อนยิงระยะยิงเชื่อกันว่ายิงได้ไกลถึง 15,000 กิโลเมตรครอบคลุมทั่วแผ่นดินสหรัฐเกาหลีเหนือพิสูจน์ความจริงที่น่ากลัวว่าความมุ่งมั่นทางการเมืองสามารถเอาชนะข้อจำกัดทางเศรษฐกิจได้แม้ประชาชนต้องแลกด้วยความอดอยากก็ตามอันดับที่ 5 ตุรกีเจ้าเวหาในยุคสงครามใหม่เข้าสู่ท็อป 5 กับประเทศที่กำลังร้อนแรงที่สุดในวงการค้าอาวุธครับตุรกีเป็นสมาชิกนาโต้แต่กลับถูกพันธมิตรอย่างสหรัฐคว่ำบาตรเพราะไปซื้อระบบ S-400 จากรัสเซียผลคือตุรกีถูกแตะออกจากโครงการ F-35 ประธานาธิบดีแอร์โดอันประกาศทันทีว่าเราจะตัดสายสะดือจากตะวันตกและมุ่งสู่อุตสาหกรรมป้องกันประเทศแห่งชาติโลกต้องตะลึงกับไบรักทา TB2 โดรนราคาประหยัดที่ถล่มรถถังราคาแพงในสมรภูมินากอร์โนคาราบักลิเบียและยูเครนมันเปลี่ยนโฉมหน้าสงครามยุคใหม่ที่ใครๆก็มีกองทัพอากาศส่วนตัวได้ครับ
ล่าสุดตุรกีเปิดตัวกาอันเครื่องบินรบยุคที่ 5 Stealth Fighter ของตัวเองเพื่อตบหน้าสหรัฐว่าไม่ง้อ F-35 ก็ได้ครับตุรกีคือตัวอย่างของการเปลี่ยนจากความน้อยเนื้อต่ำใจให้เป็นพลังขับเคลื่อนจนเป็นมหาอำนาจโดรนโลกครับอันดับที่ 4 อิหร่านปรมาจารย์สงครามอสมมาตรอันดับที่ 4 คู่ปรับตลอดการของตะวันตกที่โดนคว่ำบาตรมาตั้งแต่ปี 1979 อิหร่านมีแต่เครื่องบิน F-14 รุ่นพระเจ้าเหาที่ไม่มีอะไหล่พวกเขารู้ดีว่าสู้กันซึ่งหน้าไม่ได้อิหร่านจึงเลือกเส้นทาง Asymmetric Warfare หรือสงครามอสมมาตรถ้าเราไม่มีเครื่องบินรบเราจะสร้างจรวดให้เยอะจนระบบป้องกันคุณยิงไม่ทันทีเด็ดของอิหร่านคือ 1. ชาเฮด136ราคาถูกเสียงดังเหมือนมอเตอร์ไซค์แต่มันคือฝันร้ายของอิสราเอลด้วยต้นทุนหลักหมื่นดอลลาร์แต่ต้องใช้ขีปนาวุธหลักล้านสกัดกั้น 2. ฟัตทะไฮเปอร์โซนิกมิสไซล์อิหร่านเพิ่งเปิดตัวขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงที่อ้างว่าเจาะทะลุไอออนโดมได้ 3. Reverse Engineering อิหร่านเคยสอยโดรน RQ-170 ของสหรัฐได้ทีหนึ่งแล้วไม่กี่ปีต่อมาก็เปิดตัวโดรนหน้าตาเหมือนกันเปียบออกมาบินโชว์ด้วยอันดับที่ 3 รัสเซียหมีขาวในเศรษฐกิจสงครามเข้าสู่ท็อป 3 ประเทศที่เป็นแชมเปี้ยนโลกด้านการถูกคว่ำบาตรในขณะนี้รัสเซียตั้งแต่บุกยูเครน 2022 ตะวันตกกะว่าเศรษฐกิจและกองทัพรัสเซียจะพังพินาศเพราะขาดชิปและเทคโนโลยีแต่รัสเซียปรับตัวเข้าสู่ War Economy เต็มรูปแบบโรงงานทำงาน3กะรัสเซียใช้วิธีนำเข้าชิปผ่านประเทศที่ 3 และลดสเปคอาวุธบางอย่างลงเพื่อผลิตได้เร็วขึ้นอาวุธที่พลิกเกณฑ์ไม่ใช่รถถัง T-90 แต่คือ Lancet โดรนพลีชีพที่รัสเซียพัฒนาเองมันทำลายปืนใหญ่และรถถังตะวันตกในยูเครนไปนับไม่ถ้วนโดยความแม่นยำและยากต่อการตรวจจับ Zircon Hypersonic Missile ขีปนาวุธความเร็ว9มัคที่รัสเซียเคลมว่าไม่มีระบบใดในโลกหยุดได้และ Electronic Warfare ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ของรัสเซียสามารถรบกวน GPS และตัดสัญญาณวิทยุของศัตรูได้อย่างชะงัดรัสเซียพิสูจน์แล้วว่าการคว่ำบาตรอาจจะทำให้เจ็บแต่ไม่สามารถหยุดมหาอำนาจที่มีทัพทรัพยากรล้นเหลือได้ครับอันดับที่ 2 อิสราเอลชาติที่เกิดมาเพื่อเอาตัวรอดรองแชมป์อันดับที่ 2 ชาติเล็กๆที่ถูกรายล้อมด้วยศัตรูและเคยถูกเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดจุดเปลี่ยนคือปี 1967 ฝรั่งเศสซึ่งเป็นผู้ขายอาวุธหลักในตอนนั้นประกาศคว่ำบาตรอิสราเอลกลางอากาศอิสราเอลตระหนักทันทีว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนพวกเขาเริ่มจากการขโมยแปลนเครื่องบินมิราชมาสร้างเป็นเครื่องบินของตัวเองและพัฒนาต่อยอดจนกลายเป็นผู้นำโลกด้านเทคโนโลยีอาวุธของอิสราเอลคือที่สุดของความไฮเทคเมอร์คาวาทั้งรถถังที่ออกแบบมาเพื่อรักษาชีวิตลูกเรือสูงสุดโดยเอาเครื่องยนต์ไว้ข้างหน้าเป็นเกราะและมีระบบ Trophy Active Protection ที่ยิงสกัดจรวดต่อต้านรถถังได้อัตโนมัติ Arrow 3 และ Iron Dome ระบบป้องกันภัยอากาศที่ยิงสกัดขีปนาวุธได้ถึงนอกโลกและกำลังพัฒนาระบบเลเซอร์เพื่อลดต้นทุนและ Cyber Warfare หน่วย 8200 ของอิสราเอลคือสุดยอดนักรบไซเบอร์ที่สร้างอาวุธดิจิทัลอย่าง Stuxnet อิสราเอลคือหลักฐานว่าความกดดันคือมารดาของนวัตกรรมอย่างแท้จริงครับอันดับที่ 1 จีนจากนักก๊อปปี้สู่เจ้าจักรวาลเทคโนโลยีแล้วก็มาถึงอันดับที่ 1 ประเทศที่เปลี่ยนจากการถูกคว่ำบาตรเป็นฝันร้ายที่สุดของสหรัฐอเมริกาสาธารณรัฐประชาชนจีนหลังเหตุการณ์เทียนอันเหมือนปี 1989 ตะวันตกสั่งห้ามขายอาวุธให้จีนเริ่มจากการซื้อของรัสเซียมาถอดประกอบหรือ reverse engineer อย่างบ้าคลั่งจนกระทั่งวันนี้จีนก้าวข้ามคำว่า copy ไปสู่การสร้างมาตรฐานใหม่จีนถูกกีดกันเรื่องชิปแต่กลับตอบโต้ด้วยการสร้าง ecosystem ทางการทหารที่ครบวงจรที่สุดในโลกทีเด็ดของจีน 1. J-20 Mighty Dragon เครื่องบินรบยุคที่ 5 แบบ Stealth ที่จีนผลิตออกมาเป็นจำนวนมากจนแซงหน้า F-22 ของสหรัฐในแง่จำนวนประจำการ 2. Type 003 Fujian เรือยักษ์ที่ใช้ระบบดีดตัวแม่เหล็กไฟฟ้าเทียบชั้นเรือรุ่นล่าสุดของสหรัฐ 3. ดุงเฟิง 17 หรือ DF-17 ขีปนาวุธร่อนความเร็วเหนือเสียงจีนคือบทสรุปของเรื่องราวทั้งหมด
การคว่ำบาตรในปี 1989 ไม่ได้หยุดมังกร แต่กลับบีบให้มังกรต้องพ่นไฟและบินด้วยปีกของตัวเองจนกลายเป็นมหาอำนาจที่ไม่อาจหยุดยั้งได้อีกต่อไปครับจากเซอร์เบียสู่อินโดนีเซียจนถึงจีนทั้ง 11 ประเทศนี้พิสูจน์ให้เห็นแพทเทิร์นที่น่าตกใจครับว่าการคว่ำบาตรทางการทหารอาจจะได้ผลในระยะสั้นแต่มันกลับสร้างบูมเมอแรงเอฟเฟกต์หรือผลย้อนกลับที่รุนแรงในระยะยาวมันบังคับให้สร้างนวัตกรรมและมันสร้างคู่แข่งที่น่ากลัวกว่าเดิมครับแล้วคุณล่ะครับเมื่อดูจบแล้วคุณคิดว่าประเทศไหนมีการปรับตัวที่น่าทึ่งหรือน่ากลัวที่สุดครับและคำถามสำคัญสำหรับพวกเราชาวไทยเมื่อเห็นบทเรียนจากอินโดนีเซียหรืออิสราเอลแล้วคุณคิดว่าประเทศไทยของเราควรจะเดินหน้าอุตสาหกรรมป้องกันประเทศไปในทิศทางไหนครับระหว่างซื้อของดีมาใช้เลยเพื่อความพร้อมวันนี้หรือว่ายอมเจ็บยอมเหนื่อยสร้างเองเพื่อความมั่นคงในวันหน้าพิมพ์ความคิดเห็นของคุณไว้ด้านล่างผมจะรออ่านทุกคอมเมนต์ครับถ้าชอบเนื้อหาเจาะลึกแบบนี้อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ